ลองจินตนาการถึงคนที่ฉลาดที่สุดในรุ่นตอนสมัยเรียนดูสิคะคือแบบคนที่ทำคะแนนท็อปทุกวิชาเลยนะวิเคราะห์ข้อมูลอะไรซับซ้อนได้ทะลุปรุโปร่งไปหมดหรือคนที่เรามองว่าโหคนเนี้ยดูจะก้าวไปได้ไกลที่สุดในบริษัทแน่ๆแล้วพอตัดภาพมาที่10ปีให้หลังอาการอาจจะพลิกไปเลยก็ได้ใช่ครับบางทีเรากลับเห็นว่าคนคนเดียวกันนั้นอาจจะกำลังนั่งโดดเดี่ยวอยู่ในออฟฟิศหรือเพิ่งระเบิดอารมณ์ใส่เพื่อนร่วมงานไปหมาดใช่เลยค่ะหรือแบบพลาดตำแหน่งผู้บริหารซ้ำแล้วซ้ำเล่าหนักเข้าก็คือแม้แต่ชีวิตครอบครัวพังทลายเอาจริงๆมันชวนให้ตั้งคำถามนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับมันสมองระดับอัจฉริยะเหล่านั้นกันแน่ทำไมระบบประมวลผลที่ยอดเยี่ยมขนาดนั้นถึงพาชีวิตไปเจอทางตันได้แบบชนิดที่ว่ากู่ไม่กลับเลยๆคือปรากฏการณ์เนี้ยมันมันเหมือนเป็นรอยรั่วขนาดใหญ่ในระบบความเชื่อของโลกยุคปัจจุบันเลยนะครับแบบว่าเราอยู่ในสังคมที่ให้รางวัลกับความสามารถในการจำข้อมูลหรือการคิดวิเคราะห์เชิงตรรกะเป็นหลักเรามักจะวัดมูลค่าคนจากใบปริญญาหรือผลการประเมินต่างๆ ซึ่งมันก็ดูสมเหตุสมผลดีนะคะในมุมของการทำงานมันดูเหมือนจะใช่ครับ แต่ในโลกความเป็นจริงเนี่ยความเสียหายระดับหายนะในชีวิตคนเรา เอาเข้าจริงแทบจะไม่เคยเกิดจากการขาดข้อมูลความรู้เลยนะครับ แต่มันเกิดจากการรับมือกับแรงกดดันทางจิตใจตั้งหากแหละครับ โอเคลองมาแยกแยะเรื่องนี้กันค่ะเพราะว่าชุดข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันในครั้งนี้เป็นการรวบรวมจิ๊กซอว์จากหลายวงการมากๆคือมีทั้งงานวิจัยด้านประสาทวิทยาศาสตร์จิตวิทยาพฤติกรรมเศรษฐศาสตร์ไปจนถึงปรัชญาตะวันออกแล้วก็แนวคิดแบบสโตอิกด้วย ใช่ครับ ข้อมูลมันสอดคล้องกันอย่างน่าประหลาดใจมาก ภารกิจของเราในการเจาะลึกครั้งนี้ก็เลยจะเป็นการทำความเข้าใจว่ากลไกอะไรในสมองกันแน่ที่ทำให้มนุษย์ปุถุชนรวมไปถึงคนที่เป็นอัจฉริยะด้วยเนี่ยพลาดท่ากับอารมณ์ตัวเองได้ง่ายๆแล้วเราจะอัปเกรดระบบปฏิบัติการของจิตใจนี้ได้ยังไงบ้างคะถ้าเราลองมองลึกลงไปที่โครงสร้างทางชีววิทยาของสมองเลยนะต้นเหตุของเรื่องนี้มันตรงไปตรงมาแต่น่ากลัวมากครับคือสมองมนุษย์เราเนี่ยมีกลไกที่เรียกว่าอะมิกดาลาฮีแจกหรือแปลง่ายๆก็คือการที่อารมณ์เข้าทำการรัฐประหารสมองส่วนเหตุผลไปเลยโหใช้คำว่ารัฐประหารเลยเหรอคะแอบน่ากลัวนะเนี่ยอาการมันเป็นแบบนั้นจริงๆครับแนวคิดนี้แดเนียลโกเลมันอธิบายไว้ชัดเจนมากคือสมองส่วนอะมิกดาลาของเรามันทำหน้าที่เหมือนเรดาร์ตรวจจับภัยคุกคามครับมันเป็นส่วนที่เก่าแก่และดึกดำบรรพ์มากๆ เหมือนเป็นสัญชาตญาณเอาตัวรอดตั้งแต่ยุคหินแบบนั้นใช่ไหมคะถูกต้องครับ ในขณะที่สมองส่วนเปลือกสมองกลีบหน้าผาก หรือที่เรียกว่า prefrontal cortex ที่คอยทำหน้าที่คิดวิเคราะห์วางแผนแบบใช้เหตุผลเนี่ย มันเป็นเหมือน CEO ที่เพิ่งถูกสร้างขึ้นมาทีหลังในสายวิวัฒนาการของเราครับ เดี๋ยวนะคะ ถ้าพูดถึงการคิดเร็วกับคิดช้า หลายๆคนที่ติดตามเรื่องนี้น่าจะคุ้นเคยกับทฤษฎี System 1 และ System 2 ของ Daniel Kahneman กันอยู่แล้ว ที่บอกว่า System 1 คือสัญชาตญาณที่รวดเร็วปรูดปราด ส่วน System 2 คือเหตุผลที่เชื่องช้ากว่า อืม ใช่ครับ คอนเซปต์เดียวกันเลย แต่มันน่าทึ่งตรงที่ว่าในระดับชีววิทยานั้นสปีดการทำงานของสมองสองส่วนนี้มันต่างกันแบบคนละเรื่องเลยใช่ไหมคะ กำลังจะชน หรือภัยคุกคามทางอัตตราแบบว่าโดนเจ้านายด่าต่อหน้าคนอื่นในที่ประชุมเนี้ย โอ้โห อันหลังนี้เจ็บปวดมากค่ะ เรดาร์ตรวจจับพุ่งปรี๊ดแน่นอน ใช่ครับอะมิกดาลาจะรับสัญญาณปุ๊บ แล้วสั่งการให้ร่างกายเข้าสู่โหมดสู้หรือหนีทันทีเลย แล้วความน่ากลัวคือ มันจะตัดวงจรการทำงานของ CEO หรือ prefrontal cortex ทิ้งไปชั่วขณะเลยนะครับ ตัดทิ้งเลยเหรอคะ แบบไม่ให้คิดเลย ไม่ให้คิดครับ เพราะในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย ธรรมชาติมองว่าการมัวแต่คิดวิเคราะห์มันเสียเวลาครับ ขืนรอให้ CEO อนุมัติ เราอาจจะโดนเสือกินไปแล้ว อืม ถ้าให้เปรียบเทียบนะ มันเหมือนกับว่า ความรู้ตรรกะ แล้วก็วุฒิภาวะทั้งหมด ที่เราสะสมมาอย่างยากลำบากทั้งชีวิตเนี่ย เป็นเพียงแค่ควานช้างตัวเล็กๆที่นั่งอยู่บนคอช้างเท่านั้นเอง ภาพชัดเจนมากครับ แต่พอมีเสียงประทัดดังขึ้นมาปุ๊บช้างซึ่งก็คือสมองส่วนอะมิกดาลาเนี่ยเกิดอาการตกหม่นแล้วพุ่งพยานออกไปทันทีในเสี้ยววินาทีนั้นควานช้างตัวเล็กจ้อยไม่มีทางสู้แรงช้างขนาดมหึมาได้เลยใช่ไหมคะใช่ครับ ไม่มีทางรั้งไว้ได้เลย นี่แหละครับ เราถึงได้เห็นคนฉลาดบางที เผลอพิมพ์อีเมลด้วยความโกรธจัดแล้วกดส่งทันที หรือไม่ก็หลุดพูดคำที่ทำลายความสัมพันธ์แบบกูไม่กลับออกมา เพราะตอนนั้นควานช้างหลุดจากคอช้างไปแล้วถูกต้องครับ สิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้ก็คือข้อมูลจากหลายๆ งานวิจัยเลยนะครับ
ชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าความฉลาดทางสติปัญญาหรือ IQ ที่เราบูชากันนักหนาในระบบการศึกษาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ 20% ของปัจจัยที่กำหนดความสำเร็จในชีวิตเท่านั้นเองโหแค่20%เองเหรอคะ ครับส่วนอีก 80% ที่เหลือมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเรียกว่า EQ หรือความฉลาดทางอารมณ์ล้วนๆเลยคือ IQ เนี่ยอาจจะช่วยเปิดประตูให้เราเข้าไปนั่งในห้องประชุมระดับบริหารได้ก็จริงได้ตำแหน่งมาเพราะความเก่งโนดว่าเราจะถูกไล่ออกจากห้องนั้นในอีก6 เดือนต่อมาหรือเปล่าต่างหากล่ะครับอืมเห็นภาพเลยค่ะว่าทำไมช้างตกมันถึงทำลายหน้าที่การงานได้ในพริบตา แต่เดี๋ยวนะคะ ลองมองอีกมุมหนึ่งสมมุติว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ชอบระเบิดอารมณ์โกรธใส่ใครล่ะ คือเราเป็นคนเก่งประเภทที่เงียบขรึมเก็บความกังวลเก่ง แบกความกดดันไว้กับตัวเองเงียบๆแบบนี้สมองของเราจะรอดพ้นจากการถูกทำลายไหมคะไม่รอดครับเอาจริงๆคืออาจจะอันตรายกว่าคนที่ระเบิดอารมณ์ออกมาด้วยซ้ำไปเอ๊ะทำไมล่ะคะเรื่องนี้โรเบิร์ต ซาโปสกี้อธิบายกลไกไว้คมคายมากครับ ในหนังสือ Why Zebras Don't Get Ulcers เขาตั้งข้อสังเกตว่าม้าลายในทุ่งหญ้าสวรรค์นาเนี่ยมันจะเกิดความเครียดระดับสูงสุดขีดก็ต่อเมื่อมันกำลังถูกสิงโตวิ่งไล่ล่าเท่านั้นก็คือเครียดเฉพาะตอนเสี่ยงตายจริงใช่ครับพอหนีรอดได้ปุ๊บระบบประสาทของมันจะสับสวิตช์กลับสู่โหมดพักผ่อนทันทีมันก็กลับไปเดินกินหญ้าต่ออย่างสบายใจเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นๆแต่มนุษย์เราไม่ได้มีสิงโตมาดักรอหน้าลิฟต์ที่ออฟฟิศนี่นาเราจะไปเครียดตลอดเวลาแบบนั้นได้ยังไงคะปัญหาใหญ่มันอยู่ตรงนี้แหละครับมนุษย์เรามีสมองส่วนหน้าที่ทรงพลังมากจนเราสามารถสร้างสิงโตจำลองขึ้นมาในหัวได้ตลอดเวลายังไงล่ะครับแบบว่าเราคิดไปเองล่วงหน้าใช่ครับเราเครียดล่วงหน้ากับยอดขายเดือนหน้าเครียดกับหนี้สินที่บินยังไม่ทันมาเครียดกับคำพูดวิจารณ์ของคนอื่นเมื่อวานการที่เราจำลองความกลัวขึ้นมาซ้ำๆแบบนี้มันทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนความเครียดที่ชื่อว่ากลูโคคอร์ติคอยด์หรือคอร์ติซอลออกมาตลอดเวลาเลยครับแล้วฮอร์โมนตัวนี้มันทำร้ายเรายังไงคะภาวะที่มันหลั่งเรื้อรังนี่แหละครับที่อันตรายมากเพราะคอร์ติซอลในระดับสูงเนี่ยมันจะพุ่งตรงเข้าไปทำลายเซลล์สมองในส่วนฮิปโปแคมปัสซึ่งเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้และสร้างความจำใหม่ๆของเราเรียนนะครับแปลว่ายิ่งเครียดสมองส่วนความจำยิ่งพังเหรอคะถูกต้องครับมันทำลายกันดื้อๆแบบนั้นเลยแต่เดี๋ยวก่อนค่ะขอแย้งนิดนึงคือความเครียดหรือความกังวลนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นแรงผลักดันให้คนเก่งทำงานได้ดีขึ้นหรอคะอย่างเช่นสมมุติถ้าเราไม่รู้สึกกดดันหรือเครียดกับการพรีเซนต์งานพรุ่งนี้เลยเราก็คงไม่อ่านข้อมูลซ้ำๆจนเป๊ะใช่ไหมคะเส้นแบ่งระหว่างความเครียดที่ช่วยขับเคลื่อนความสำเร็จกับความเครียดที่เข้าไปกัดกินเซลล์สมองมันอยู่ตรงไหนกันแน่คะเป็นคำถามที่ดีมากครับเส้นแบ่งที่ว่าเนี่ยมันอยู่ที่ความสามารถในการปิดสวิตช์ครับคือความเครียดระยะสั้นที่ทำให้เราตื่นตัวเนี่ยเป็นเรื่องดีแน่นอนแต่มนุษย์ที่จัดการอารมณ์ไม่ได้คือคนที่มอบอำนาจควบคุมสวิตช์นั้นไปผูกติดกับสิ่งภายนอกทั้งหมดเลยครับอืมแบบปล่อยให้ไหลไปตามสถานการณ์ครับปล่อยให้ความคาดหวังของคนอื่นหรือตัวเลขในบัญชีมากดทับจิตใจตลอด 24 ชั่วโมงการปล่อยให้ร่างกายแช่อยู่ในน้ำซุปของฮอร์โมนความเครียดแบบเนี้ยไม่ได้แค่ทำลายระบบภูมิคุ้มกันร่างกายนะแต่ทำให้เซลล์สมองส่วนความจำมันฝ่อลงจริงๆตามหลักกายวิภาคเลยครับก็ชวนให้คิดแบบสุดโต่งไปเลยนะคะว่างั้นทางออกที่ถูกต้องที่สุดสำหรับคนเก่งก็คือการทำตัวเป็นหุ่นยนต์ไปเลยไหมตัดความรู้สึกทิ้งไปให้หมดใช้แต่เหตุผลเพียวๆจะได้ตัดสินใจได้แม่นยำที่สุดหลายคนคิดแบบนั้นครับแต่งานวิจัยที่เรากำลังดูกันอยู่ตอนนี้กลับให้ข้อมูลที่หักมุมแบบสุดๆไว้เลยตรงนี้แหละที่น่าสนใจมากๆค่ะใช่ครับคือการพยายามทำตัวไร้อารมณ์เนี่ยเป็นความเข้าใจผิดที่อันตรายที่สุดของการเป็นผู้นำเลยก็ว่าได้นักประสาทวิทยาที่ชื่อแอนโทนิโอ เดมาซิโอได้ลบล้างความเชื่อดั้งเดิมนี้ด้วยงานวิจัยในหนังสือ Descartes Error ของเขาครับเขาเจออะไรในงานวิจัยคะเขาศึกษาผู้ป่วยกลุ่มหนึ่งครับที่สมองส่วนรับรู้อารมณ์เสียหายจากอุบัติเหตุหรือเนื้องอกแต่ว่าสมองส่วนที่เกี่ยวกับการคิดคำนวณตรรกะแล้วก็ระดับ IQ ของเขาเนี่ยยังทำงานได้สมบูรณ์แบบ 100% เลยมีอารมณ์มาเจือปนเลยแม้แต่นิดเดียวในทางทฤษฎีมันควรจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงผู้ป่วยเหล่านี้สูญเสียความสามารถในการตัดสินใจเรื่องง่ายๆในชีวิตประจำวันไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับเรื่องง่ายๆนี่คือระดับไหนคะระดับที่ว่าแค่ให้เลือกว่า
วันนี้จะใช้ปากกาสีน้ำเงินหรือสีดำหรือจะนัดหมอวันอังคารหรือวันพุธดี พวกเขาจะยืนแจกแจงข้อดีข้อเสียของแต่ละวัน วิเคราะห์สถิติสภาพอากาศ เช็คการจราจร ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะครับ โหแค่นัดหมอเนี่ยนะคะ ใช่ครับ แต่สุดท้ายฟันธงไม่ได้ครับ เพราะพวกเขาขาดสิ่งที่เรียกว่า ความรู้สึก ที่จะมาคอยกระซิบบอกว่า ทางเลือกไหนที่รู้สึกว่ามันเหมาะสมที่สุดสำหรับบริบทณตอนนั้น อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ คือมันเหมือนกับว่าอารมณ์เนี่ยคือกระแสลม ส่วนเหตุผลคือใบเรือ กับตันเรือที่เก่งกาจและจะพาเรือฝ่าพายุไปได้เนี่ย ไม่ใช่คนที่พยายามจะตัดกระแสลมทิ้ง เพราะถ้าไม่มีลมเรือมันก็แล่นไม่ได้ใช่ไหมคะ เป๊ะเลยครับ กัปตันที่เก่งจะใช้ลมนั้นขับเคลื่อนเรือไปข้างหน้า ปรับใบเรือให้รับลมแทน แทนที่จะปล่อยให้พายุพัดพาไปตามยถากรรม เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพกลไกของสมองได้แม่นยำมากครับ อารมณ์ไม่ใช่ศัตรูของเหตุผลนะ แต่มันคือเข็มทิศที่คอยชั่งน้ำหนักข้อมูลมหาศาลรอบตัวเรา คนที่มี EQ สูงไม่ใช่คนที่เก็บกดอารมณ์เก่ง แต่คือคนที่อ่านเข็มทิศทางอารมณ์ออกครับ แล้วนำข้อมูลจากความรู้สึกนั้นมาผสมผสานกับเหตุผลเพื่อช่วยในการตัดสินใจ ถ้างั้นเราลองเอาเข็มทิศที่ว่าเนี้ยไปทดสอบในสมรภูมิชีวิตจริง ที่มีความกดดันระดับสูงสุดดูบ้างดีกว่าค่ะ สมรภูมิแรกที่พิสูจน์เรื่องนี้ได้โหดร้ายที่สุด ก็น่าจะเป็นเรื่องเงินทองอย่างตลาดหุ้น หรือว่าคริปโตเคอเรนซีที่ซึ่งคน IQ สูงลิ่วจบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำมักจะโดนตลาดสับจนเละไม่เป็นท่าเลย โอ้โห สมรภูมิการเงินนี่คือห้องทดลองอารมณ์ชั้นยอดเลยครับ คุณแดเนียล แคนเนแมนชี้ให้เห็นว่าทำไมคนฉลาดถึงหมดตัวในตลาดหุ้นได้ง่ายๆ พวกเขาแพ้ต่ออคติทางความคิด หรือ cognitive biases ครับ โดยเฉพาะไอ้เรื่อง loss aversion หรือความกลัวการสูญเสียเนี่ย วันไปกระตุ้นฝันชาตญาณเรายังไงคะ ในทางชีววิทยาเลยนะ เวลาที่พอร์ตการลงทุนเราติดลบหนักๆ สมองส่วนอะมิกดาลาไม่ได้มองเห็นแค่ตัวเลขสีแดงบนหน้าจอนะครับ แต่มันแปลผลว่า นี่คือสิงโตที่กำลังจะเข้ามาขย่ำเรา มันสร้างความกลัวระดับภัยคุกคามต่อชีวิตขึ้นมาเลย อ๋อ นั่นอธิบายกลไกการเกิดอาการแพนิคเซลได้เลยนะคะเนี่ย คือสติปัญญาเราอาจจะบอกว่าหุ้นตัวนี้พื้นฐานดีนะ ถือยาวได้ไม่ต้องห่วง แต่ความกลัวตายในระดับชีววิทยา มันดันสั่งให้กดขายทิ้งไปก่อนเพื่อหนีสิงโต แล้วสุดท้ายก็ต้องมานั่งเสียใจทีหลัง ใช่ครับ แล้วรวมไปถึงอาการโฟโมด้วยนะ ไออาการ fear of missing out เนี่ย ความกลัวที่จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง มันไปกระตุ้นสัญชาตญาณการอยู่รวมเป็นฝูงของมนุษย์ครับทำให้คนฉลาดหลายคน แห่เข้าไปซื้อสินทรัพย์ในราคาที่มันแพงเกินจริงไปมาก เพราะกลัวตกรถ ใช่ครับ ผู้ชนะในตลาดทุนระยะยาวเนี่ยจึงมักไม่ใช่คนที่มีโมเดลคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนที่สุดหรอกครับ แต่คือคนที่มีสติรับรู้ถึงอาการกระวนกระวายของตัวเอง แล้วก็ไม่ยอมกดปุ่มซื้อขายตามแรงขับนั้นต่างหาก อืมจากสนามสอบเรื่องเงินขยับมาที่สนามสอบที่หนูว่ามันซับซ้อนยิ่งกว่าเงินนี่ค่ะ นั่นก็คือเรื่องความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นกับคู่รัก หรือความสัมพันธ์ในครอบครัว เรามักจะเห็นคนที่เก่งกาจในหน้าที่การงานมากๆ แต่กลับล้มเหลวไม่เป็นท่าในบ้านของตัวเอง เรื่องนี้นะครับ นักจิตวิทยาคุณจอห์นก็อตแมนใช้เวลาหลายสิบปีเลยนะ ศึกษาคู่รักใน Love Lab ของเขา จนสามารถทำนายโอกาสหย่าร้าง ได้แม่นยำกว่า 90% เลยครับ 90%เลยเหรอคะทำนายจากอะไรคะเนี่ย สิ่งที่เขาพบคือ การพังทลายของความสัมพันธ์ แทบจะไม่เกี่ยวกับการศึกษาหรือฐานะเงินทองเลยครับ แต่มันมาจากวิธีการตอบสนองทางอารมณ์ เวลาที่มีความขัดแย้งกัน เขาเรียกว่าม้าศึกทั้ง 4 หรือ The Four Horsemen ครับ ม้าศึกทั้ง 4 มีอะไรบ้างคะ ได้แก่ การวิจารณ์ตัวตน การป้องกันตัวเอง การดูถูกเหยียดหยาม และการเมินเฉยใส่กันครับ เดี๋ยวนะคะ แล้วทั้งหมดนี้แปลว่าอะไรคะ สมมุติว่าคนที่มี IQ สูงมากๆ มีทักษะการใช้ตรรกะที่เหนือกว่า สามารถโต้เถียงด้วยเหตุผลที่เป็นต่อกว่าตลอดเนี่ย พวกเขาได้เปรียบในความสัมพันธ์เหรอคะ ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ความฉลาดระดับอัจฉริยะเนี่ยมักจะถูกนำมาใช้เป็นอาวุธผ่านการดูถูก เหยียดหยาม หรือ contempt อย่างแนบเนียนครับ เช่นยังไงคะ เช่น การกรอกตาใส่ การใช้คำพูดประชดประชัน เพื่อทำให้อีกฝ่ายดูเป็นคนไร้เหตุผล หรือการใช้พฤติกรรมเมินเฉยแบบ stonewalling โดยให้เหตุผลหล่อๆกับตัวเองว่า ฉันกำลังหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์นะ แต่จริงๆ แล้วมันคือการปฏิเสธที่จะเชื่อมโยงทางความรู้สึกกับอีกฝ่ายต่างหากครับ เอากลายเป็นว่าใช้ความฉลาดเป็นกำแพงซะงั้น
ใช่ครับการเอาชนะคนรักด้วยตรรกะที่เหนือกว่าจนอีกฝ่ายจนมุมเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าชนะการโต้เถียงในวันนั้นนะแต่จริงๆแล้วคุณกำลังเพาะเมล็ดพันธุ์ของความขมขื่นที่จะนำไปสู่การหย่าร้างในที่สุดครับ โอ้โห นี่มันคือการชนะศึกย่อยแต่แพ้สงครามที่แท้จริงเลยนะคะเนี่ย แล้วถ้าเปลี่ยนมาเป็นสมรภูมิในที่ทำงานล่ะคะ ผู้บริหารที่ฉลาดมากๆ ทำงานเก่งสุดๆ แต่ดันขาด EQ จะสร้างแรงกระเพื่อมยังไงต่อองค์กรมั้ง ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่นะครับเดนิเอล โกลแมนและคาร์ล โรเจอร์สอธิบายกลไกนี้ผ่านเรื่องกรุ๊ป IQ หรือความฉลาดรวมของทีมครับ ผู้นำที่ IQ สูงแต่ EQ ต่ำมักจะเป็นคนที่ทนความผิดพลาดไม่ได้ แล้วก็ชอบวิจารณ์ลูกน้องอย่างไร้เยื่อใย อืมอะมิกดาลาของลูกน้องทำงานหนักเลยทีนี้ ใช่เลยครับ เมื่อลูกน้องรู้สึกถึงภัยคุกคามอะมิกดาลาของทุกคนในทีม จะทำงานสมองส่วนสร้างสรรค์จะปิดตัวลงทันที ไม่มีใครกล้าเสนอไอเดียใหม่ๆอีกต่อไป เพราะกลัวดูโง่ในสายตาหัวหน้า กลายเป็นภาวะสมองไหลทางอ้อมเลยนะคะ ถูกต้องครับ ทักษะที่ทรงพลังที่สุดของผู้นำจึงไม่ใช่การคิดไอเดียที่ฉลาดที่สุดด้วยตัวเองครับ แต่คือการฟังอย่างลึกซึ้งหรือ active listening และการรู้จักศิลปะในการปฏิเสธที่ยังช่วยรักษาหน้าหรือ face saving ให้กับอีกฝ่ายต่างหากล่ะครับ อืมชัดเจนมากเลยค่ะ ถ้าเราพยายามเชื่อมโยงภาพทั้งหมด ตั้งแต่สมองส่วนอะมิกดาลาความเครียดเรื้อรังที่ทำลายสมอง การตัดสินใจที่ต้องใช้อารมณ์ ตลาดหุ้น ไปจนถึงความสัมพันธ์ทั้งในออฟฟิศและที่บ้านเนี่ย มันชี้ไปจุดเดียวกันเลยนะคะว่า กล้ามเนื้อหลักที่เราต้องเร่งสร้างไม่ใช่แค่ความจำหรือตรรกะ แต่มันคือการรู้เท่าทันอารมณ์ คำถามสำคัญที่ตามมาเลยก็คือ เราจะอัปเกรดระบบปฏิบัติการของจิตใจนี้ได้ยังไงบ้างค่ะ เรื่องนี้เลยครับที่เป็นจุดบรรจบที่งดงามมากระหว่างปรัชญาโบราณและประสาทวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ คือปรัชญาตะวันออกอย่างศาสนาพุทธเนี่ยพูดถึงสติหรือการเฝ้าดูอารมณ์ที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงมาตั้งนานแล้วลัทธิสโตอิกอย่างแนวคิดของมาร์คัส ออเรเลียสก็สอนว่าเราไม่สามารถควบคุมเหตุการณ์ภายนอกได้ แต่เรามีอำนาจเบ็ดเสร็จเหนือการตีความของจิตใจตนเอง หรือแม้แต่ปรัชญาเต่าก็บอกว่า ผู้ที่เอาชนะผู้อื่นคือผู้มีกำลัง แต่ผู้ที่เอาชนะตนเองได้คือผู้ที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง ใช่เลยครับปรัชญาเหล่านี้เป็นรากฐานที่สำคัญมาก นำทางมาก่อนนับพันปี แล้วในมุมของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ล่ะคะ เรามีเครื่องมืออะไรมาอธิบายกลไกที่มองไม่เห็นพวกนี้บ้างไหม คือเรามีหลักฐานที่จับต้องได้ไหมคะว่า การฝึกสติมันช่วยอัปเกรดสมองได้จริง ๆ มีแน่นอนครับ เป็นหลักฐานทางกายวิภาคที่ชัดเจนมากด้วย งานวิจัยระดับโลกของคุณจอห์น คาบาซินและริชาร์ด เดวิดสันเกี่ยวกับการเจริญสติหรือ mindfulness เนี่ยพบว่าการฝึกฝนเพียงแค่ 8 สัปดาห์ สามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสมองได้เลยนะครับ ๆ เปลี่ยนแปลงยังไงคะ แค่ 8 สัปดาห์เอง สิ่งแรกที่เกิดขึ้นเลยคือ มันไปลดการทำงานของ default mode network หรือ DMN ครับ ซึ่งไอ้เครือข่ายนี้เนี่ยมันคือเครือข่ายสมองที่ทำงานเวลาเราใจลอย หรือคิดวนเวียนถึงอดีต แล้วก็กังวลถึงอนาคต อ๋อ ตัวการที่ทำให้เราผลิตสิ่งโตจำลองที่เราคุยกันตอนแรกนั่นเอง ถูกต้องครับ มันไปหรี่การทำงานของส่วนนี้ลง ลดเครือข่ายความกังวลลง แล้วมันไปเพิ่มการทำงานส่วนไหนแทนคะ มันไปเพิ่มความหนาแน่นและประสิทธิภาพของสมองส่วน anterior cingulate cortex หรือ ACC ครับ ซึ่งส่วนเนี้ยมันทำหน้าที่เหมือนเบรกของสมอง แล้วก็เป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างสมองส่วนเหตุผล กับสมองส่วนอารมณ์เข้าด้วยกัน อ๋อ เหมือนทำให้คุยกันรู้เรื่องมากขึ้น ใช่ครับ นอกจากนี้เขายังพบอีกว่า ขนาดของอะมิกดาลาซึ่งเป็นเรดาร์ความกลัวของเราเนี่ยมันเล็กลงนะครับ และก็ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้สมดุลขึ้นด้วย การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสมองทั้งหมดนี้ มันช่วยสร้างช่องว่างเล็กๆระหว่างสิ่งเร้าที่เข้ามากระทบ กับปฏิกิริยาตอบสนองของเราครับ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตสรุปภาพกลไกนี้ให้ชัดขึ้นอีกนิดนึง คือการที่เราไปฝึกสติ ฝึกสมาธิ หรือปรับเปลี่ยนมุมมองแบบสโตอิกเนี่ย มันไม่ใช่การพยายามสับสวิตช์ปิดความโกรธ หรือเอาเทปกาวไปอุดปากตัวเองไม่ให้พูดคำหยาบใช่ไหมคะ ไม่ใช่การกดทับอารมณ์ไว้แบบนั้นแน่นอนครับ
เพราะอย่างที่คุณดามาซิโอบอกเรายังจำเป็นต้องใช้อารมณ์เป็นเข็มทิศอยู่ แต่มันคือการติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับล่วงหน้า เพื่อให้เรามองเห็นว่าอะมิกดาลากำลังจะปล่อยช้างตกมันออกมาแล้วนะ เราจะรับรู้มันได้ก่อนที่มันจะพังประตูเข้ามายึดอำนาจ CEO ในสมองของเราแบบนี้ถูกไหมคะ เป็นการสรุปที่สมบูรณ์แบบมากครับ เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญเลยนะว่า แล้วจุดสูงสุดของการพัฒนานี่คืออะไรล่ะ ในทางจิตวิทยาและประสาทวิทยาศาสตร์เนี่ยเป้าหมายสูงสุดคือสิ่งที่เรียกว่า emotional regulation ขั้นสูง หรือการควบคุมแบบ top down control ครับ สภาวะนี้มันเป็นยังไงคะ ในสภาวะนี้เนี่ยอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ จะยังคงเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ความเศร้า ความเสียใจ ความโกรธ มันยังคงมีอยู่ครบถ้วนเลย คุณไม่ได้กลายเป็นหินผาที่ไร้ความรู้สึกนะ แต่มันจะไม่มีวันครอบงำหรือบงการพฤติกรรมของคุณได้อีกต่อไปครับ อืม ซึ่งมันสอดคล้องกับแนวคิดทางพุทธศาสนาเป๊ะเลย เรื่องการหลุดพ้นจากการเป็นทาสของอารมณ์ ใช่เลยครับ เอาล่ะค่ะ ถึงเวลารวบยอดความเชื่อมโยงทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันในวันนี้แล้ว ข้อมูลจากทุกศาสตร์พิสูจน์ให้เราเห็นประจักษ์เลยนะคะว่า ความล้มเหลวครั้งใหญ่ในชีวิตของคนที่ถูกเรียกว่าอัจฉริยะ แทบจะไม่เคยมาจากความโง่เขลาในตำราเลย แต่เกิดจากการพ่ายแพ้ในเสี้ยววินาทีเท่านั้น วินาทีที่ปล่อยให้อะมิกดาลาทำการรัฐประหาร วินาทีที่สร้างสิงโตจำลองขึ้นมากัดกินสมองส่วนความจำหรือวินาทีที่ใช้ตรรกะอันแหลมคมปีกรีดแทงคนที่รัก เพื่อแลกกับชัยชนะในการโต้เถียง จริงที่สุดครับ คนเก่งที่แท้จริงในบริบทของการมีชีวิตรอดและมีความสุข จึงไม่ใช่คนที่ประมวลผลข้อมูลให้เร็วที่สุด แต่คือคนที่ไม่ยอมจำนนและตกเป็นทาสของอารมณ์ตนเองต่างหาก การรู้เท่าทันกลไกเหล่านี้ ทั้งเพื่อป้องกันการถูกยึดอำนาจทางสมอง การดูแลฮิปโปแคมปัสให้รอดพ้นจากคอร์ติซอล และการรู้จักฟังเสียงเข็มทิศทางอารมณ์ โดยไม่ให้มันกลายเป็นนายเราเนี่ย ถือเป็นแกนแท้ของความฉลาดที่ระบบการศึกษาดั้งเดิมไม่เคยสอนเราเลยครับ เห็นด้วยมากๆค่ะก่อนที่เราจะจบการเจาะลึกในครั้งนี้ เรามีประเด็นหนึ่งที่อยากทิ้งท้ายให้ทุกคนได้ลองนำไปคิดทบทวนต่อนะคะ คือมันไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในงานวิจัยที่เราคุยกันวันนี้หรอก แต่มันคือคลื่นยักษ์ที่กำลังก่อตัวอยู่ตรงหน้าเราทุกคนเลยค่ะ เรื่องของเทคโนโลยีใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ลองจินตนาการถึงอนาคตอันใกล้ ที่โลกถูกขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ดูสิคะ ระบบพวกนี้มี IQ ที่แทบจะไร้ขีดจำกัดเลยนะ ประมวลผลข้อมูลมหาศาลได้เร็วกว่ามนุษย์นับล้านเท่า ไม่มีวันลืมข้อมูล และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ AI ไม่มีอะมิกดาลาค่ะ มันไม่เคยโกรธจนส่งอีเมลพลาด ไม่เคยหน้ามืดเทขายหุ้นเพราะแพนิค อืม มันมีแต่เหตุผลกับข้อมูลเพียวๆเลย ใช่เลยค่ะ ในสงครามของตรรกะและ IQ มนุษย์ไม่มีทางแข่งขันกับเครื่องจักรเหล่านั้นได้เลย สิ่งเดียวที่จะแยกพวกเราออกจากระบบประมวลผลอันเย็นชา และเป็นปราการด่านสุดท้ายที่ AI ยังเรียนแบบไม่ได้อย่างสมบูรณ์ก็คือ ความฉลาดทางอารมณ์นี่แหละค่ะ ศิลปะในการทำความเข้าใจความเปราะบาง การมีเห็นอกเห็นใจ และการมีชัยชนะเหนือความอ่อนแอของจิตใจตนเองต่างหาก ที่จะเป็นทักษะเดียวที่รับประกันความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ในศตวรรษหน้า เป็นมุมมองที่น่าขนลุกแต่มันคือความจริงที่ต้องเผชิญเลยนะครับ ลองกลับไปทบทวนตัวเองดูนะคะว่า ในขณะที่โลกกำลังหมุนไปอย่างบ้าคลั่ง วันนี้เรากำลังทุ่มเทเวลาให้กับการขุนอาหารควานช้างตัวเล็กๆเพียงอย่างเดียว โดยปล่อยให้ช้างตกมันซ่องตัวอยู่ในเงามืด รอวันระเบิดออกมากระทืบทุกอย่างที่เราสร้างมาหรือเปล่า ไว้พบกันใหม่กับการเจาะลึกในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ